million Jews at a time of war. BBC และ AFP รายงานว่านายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลออกมาประกาศกล้าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าถ้าจำเป็นอิสราเอลก็พร้อมที่จะลุยเดี่ยวกาซาและถ้าจำเป็นอิสราเอลก็พร้อมต่อสู้ด้วยมือเปล่าการออกมาประกาศของผู้นำอิสราเอลมีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐให้สัมภาษณ์ CNN ขู่ว่าจะหยุดส่งอาวุธรวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ให้อิสราเอลถ้าอิสราเอลโจมตีราฟาอย่างเต็มรูปแบบหลังจากก่อนหน้านี้ได้สั่งระงับการส่งระเบิด2ล็อตใหญ่ให้อิสราเอลมาแล้วเพราะกลัวว่าจะถูกนำไปใช้ที่เมืองราฟาที่มีพลเมืองอยู่หนาแน่นกว่า1 ล้านคนอย่างไรก็ตามเนทันยาฮูไม่มีท่าทีสะทกสะท้านพร้อมอ้างถึงสงครามประกาศเอกราชในปี 2491 หรือ 76 ปีที่แล้วที่อิสราเอลต้องทำสงครามตามลำพังกับกลุ่มชาติอาหรับซึ่งมีทั้งอียิปต์จอร์แดนอิรักอิหร่านซีเรียและเลบานอนแต่อิสราเอลก็เอาชนะจนได้ทั้งที่ไม่มีอาวุธจำนวนมากเพราะถูกคว่ำบาตรอยู่เนทันยาฮูกล่าวว่าเพราะกำลังใจที่แข็งกล้าและความสามัคคีของคนในชาติทำให้อิสราเอลได้รับชัยชนะเนทันยาฮูกล่าวว่าครั้งนี้ก็เช่นกันหากไบเดนหยุดส่งอาวุธให้จริงๆอิสราเอลก็จะใช้จิตใจที่แข็งแกร่งและพรจากพระผู้เป็นเจ้าเอาชนะได้อีกครั้งขณะที่นายโยอาฟแกแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลก็ออกแถลงการเช่นกันโดยส่งข้อความถึงศัตรูและพันธมิตรประกาศว่าอิสราเอลจะต้องเดินหน้าให้ถึงเป้าหมายไม่มีใครหยุดยั้งอิสราเอลได้แถลงการของอิสราเอลมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจาก UN รายงานว่าปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลในราฟาทำให้ชาวปาเลสไตน์กว่า 80,000 คนต้องอพยพหนีตายออกจากราฟาท่ามกลางเสียงระเบิดและรถถังนอกจากนี้ก็เตือนว่าอาหารและเชื้อเพลิงในกาซากำลังจะหมดลงในไม่ช้าหลังอิสราเอลปิดจุดผ่านแดงราฟาแม้จะกลับมาเปิดด่านแคเรมชารอมแต่ก็อันตรายเกินกว่าที่อาสาสมัครและรถบรรทุกจะฝ่าไปถึงที่นั่นแม้อิสราเอลบอกว่าการเปิดปฏิบัติการสู้รบภาคพื้นดินจะอยู่ในวงจำกัดเพื่อไล่ล่าหาสมาชิกฮามาสที่เหลืออยู่ในราฟาแต่อิสราเอลก็ไม่รับปากว่าจะไม่โจมตีอย่างเต็มรูปแบบทำให้ไบเดนถึงขั้นต้องออกมาขู่ซึ่งไบเดนยังบอกด้วยว่าเขาไม่เชื่อว่าการที่อิสราเอลส่งทหารและรถถังเข้าสู่ราฟาจะช่วยกวาดล้างฮามาสได้จริงด้านมูราด ซาดิกซาเดย์ประธานศูนย์ตะวันออกกลางศึกษาในกรุงมอสโกของรัสเซียซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับความซับซ้อนของตะวันออกกลางได้ออกบทวิเคราะห์ลงRTสื่อของรัสเซียถึงสิ่งที่เนทันยาฮูคาดหวังและผลกระทบหากสั่งโจมตีราฟาอย่างสมบูรณ์โดยเห็นว่าเนทันยาฮูต้องการยืดเวลาความขัดแย้งเพื่อให้อยู่ในอำนาจซึ่งก็ด้วยเหตุผลดังนี้โดยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์กลุ่มฮามาสถล่มอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐบาลอิสราเอลกำลังประสบกับวิกฤตภายในอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากข้อเสนอการปฏิรูปกฎหมายซึ่งการปฏิรูปนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกำจัดอำนาจของศาลฎีกาเป็นการทำให้ศาลต้องถูกยกเลิกความสามารถในการประเมินนโยบายของรัฐบาลและนับว่ามีนัยสำคัญต่อคดีทุจริตที่เนทันยาฮูกำลังเผชิญอยู่เพราะหากระบบตุลาการอ่อนแอลงก็อาจจะช่วยให้เนทันยาฮูหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้สิ่งนี้ได้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดและการประท้วงครั้งใหญ่ดังนั้นความขัดแย้งในฉนวนกาซาจึงช่วยให้ทางการอิสราเอลหันเหความสนใจของประชาชนไปได้โดยปัญหาด้านความปลอดภัยนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพลเมืองทุกคนในรัฐยิวนอกจากนี้ในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งของอิสราเอลก็แสดงให้เห็นว่าทุกครั้งที่มีการเผชิญหน้าด้วยอาวุธครั้งใหญ่กับกองกำลังปาเลสไตน์ดินแดนปาเลสไตน์ก็จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมโดยพฤตินัยของอิสราเอลมากขึ้นซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่ารัฐบาลกลุ่มขวาจัดในปัจจุบันของอิสราเอลไม่เพียงแต่ต้องการแก้ไขวิกฤตภายในเท่านั้นแต่ยังต้องการขยายอาณาเขตของตนด้วยการยึดครองฉนวนกาซาด้วยอย่างไรก็ตามรัฐบาลอิสราเอลก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าปฏิบัติการทางทหารกับกลุ่มฮามาสจะทำให้เกิดเสียงสะท้อนในเวทีโลกแบบตีกลับสิ่งนี้จึงทำให้เนทันยาฮูคาดหวังถึงการช่วยเหลือของสหรัฐแต่เห็นได้ชัดว่าเนทันยาฮูมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับฝ่ายบริหารของพรรคเดโมแครตในสหรัฐมาตลอดแม้แต่กับประธานาธิบดีโจไบเดนดังนั้นเนทันยาฮูจึงอาจต้องการขยายสภาวะขัดแย้งนี้ออกไปเพื่อรอการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเนทันยาฮูคาดหวังที่จะเห็นการกลับมาทำเนียบขาวของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ